วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ค่ะเราจะทำเมนูกุ้งหวานกันนะคะเป็นเมนูที่จะทานกับข้าวก็ได้หรือว่าจะทานเล่นก็ได้นะคะเป็นเมนูที่เหมาะทั้งสำหรับเด็กแล้วก็สำหรับผู้ใหญ่เลยละค่ะส่วนผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูกุ้งหวานกันนะคะเริ่มด้วยกุ้งขาวค่ะวันนี้เล็กใช้กุ้งขาว20-25 ตัวนะคะเป็นไซส์ขนาดกลางค่ะอันนี้เราจะตัดหัวออกนะคะเราเล็กก็เอาขาเขาออกด้วยค่ะน้ำตาลทรายค่ะเกลือแล้วก็น้ำปลาค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเรามาลงมือทำกันเลยค่ะมาค่ะเรามาเริ่มลงมือทำเมนูกุ้งหวานกันเลยนะคะสำหรับเมนูกุ้งหวานนะคะเล็กเลือกใช้กุ้งไซส์ขนาดกลางนะคะตรงนี้ซื้อที่ตลาดก็โลละประมาณ240 บาทค่ะขึ้นอยู่กับฤดูกาลของกุ้งด้วยนะคะตรงนี้นะคะเล็กตัดหัวออกค่ะแต่ว่าไม่ปอกเปลือกนะคะเราจะทำทั้งเปลือกเลยค่ะแต่ว่าเล็กเด็ดตรงส่วนขาออกด้วยนะคะหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำนะคะด้วยเกลือเนี่ยจนเขาหมดกลิ่นคาวแล้วค่ะเราก็จะพักไว้ค่ะแล้วก็ตั้งน้ำนะคะสำหรับที่จะต้มให้เดือดนะคะแล้วก็นำกุ้งลงไปต้มค่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วเล็กจะใส่เกลือลงไปค่ะอันนี้เกลือก็จะช่วยดับกลิ่นคาวด้วยค่ะวันนี้เราทำกุ้งไม่เยอะเนาะประมาณสัก20-25 ตัวค่ะก็ใส่ลงไปเลยแล้วก็รอให้กุ้งสุกค่ะพอกุ้งเปลี่ยนสีสุกดีแล้วนะคะเราก็นำพักไว้ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเตรียมเครื่องปรุงอื่นๆนะคะสำหรับทำกุ้งหวานต่อไปค่ะโอเคค่ะแป๊บเดียวนะคะกุ้งก็สุกแล้วค่ะเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ค่ะคือที่เราเลือกใช้กุ้งไซส์ขนาดกลางเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราทำไปทำมากุ้งก็จะหดเหลือแบบเล็กนิดเดียวนี่ก็เริ่มหดไปละเดี๋ยวเราทำก็ยิ่งหดลงไปอีกโอเคค่ะอันนี้พักไว้นะคะแล้วเราก็ใช้หม้อใบเดิมนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราเทน้ำออกแล้วก็เตรียมหม้อไว้สำหรับที่จะทำต่อไปค่ะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะเราใช้หม้อใบเดิมค่ะเทน้ำออกนะคะหลังจากนั้นเราก็วอร์มหม้อให้มันอุ่นๆนิดนึงค่ะแล้วก็นำกุ้งเทลงไปได้เลยค่ะตรงนี้เราจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของการปรุงรสกุ้งนะคะให้มีรสหวานค่ะไม่ต้องใส่น้ำอะไรเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีน้ำจากตัวกุ้งอยู่แล้วตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะอันนี้เราใช้กุ้งอัตราส่วนประมาณ20-25 ตัวเล็กจะใช้น้ำตาลทรายประมาณ3 ช้อนโต๊ะนะคะเหตุผลที่เล็กเลือกใช้น้ำตาลทรายเพราะว่าคือมันจะทำให้กุ้งเนี่ยใสบางคนเขาก็ใช้น้ำตาลปี๊บก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะตรงนี้นะคะเราจะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะเพื่อจะตัดรสให้มันมีรสเค็มปลาแรมนะคะก็คือจริงๆทำอาหารเนี่ยเล็กไม่ชอบให้มันมีรสชาติเดียวเนาะจริงๆแบบชื่อมันก็กุ้งหวานนั่นแหละแต่เราก็ควรจะมีรสเค็มตัดไปด้วยเพราะว่าจะได้ทานกับข้าวได้นะคะอันนี้ก็เกลือประมาณเมื่อกี้น้ำตาล3 ช้อนโต๊ะใช่ไหมคะอันนี้เราใช้เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็หลังจากที่เกลือกับน้ำตาลนะคะละลายเข้ากันดีแล้วเราถึงจะค่อยใส่น้ำปลาลงไปนะคะใส่ลงไปอีกสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเมนูนี้เรียกได้ว่าเป็นเมนูถนอมอาหารก็ได้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่กุ้งมันราคาถูกมากๆเนี่ยมันคือการแปรรูปเก็บยังไงให้ได้นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมนูนี้ก็จริงๆถ้าจะเก็บไว้ก็เก็บไว้ได้นานหลายๆเดือนเลยค่ะคุณผู้ชมก็แช่ช่องฟรีซไว้ค่ะหรือว่าแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะพอน้ำตาลกับเกลือเนี่ยละลายเข้ากันดีแล้วนะคะก็เติมน้ำปลาลงไปเลยค่ะแล้วเราจะเคี่ยวเขาต่อไปนะคะให้เขามีความเหนียวความหนืดนิดนึงละลายดีแล้วเล็กจะใส่น้ำปลานะคะ
พอใส่น้ำปลาลงไปมันจะมีความหอมแบบหอมน้ำปลาขึ้นมาเลยจะไปตัดกับรสหวานนะคะของน้ำตาลทรายตรงนี้เราก็เคี่ยวสักหน่อยนะคะให้เขามีความหนืดสักนิดนึงค่ะหลังจากนั้นก็พักไฟได้เลยค่ะตรงนี้นะคะหลังจากที่เราใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะเราก็เปิดไฟอ่อนค่ะเคี่ยวจนน้ำปลาเนี่ยเหนียวหนืดดีนะคะเราก็สามารถที่จะปิดไฟนะคะแล้วก็นำกุ้งนะคะใส่ไว้ในกล่องทัพเปอร์แวร์ก็ได้ค่ะแล้วก็ฟรีซได้เลยนะคะเพื่อที่จะให้ตัวกุ้งนะคะเขามีความกรอบค่ะหรือว่าจะรับประทานเลยก็ได้ตรงนี้แล้วแต่เลยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเล็กพร้อมเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูกุ้งหวานนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปติดตามวิธีการทำอย่างละเอียดได้นะคะที่ foodtravel.tv ค่ะอันนี้จะทานเป็นของทานเล่นหรือว่าทานกับข้าวก็ได้นะคะวันนี้เล็กลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ